สวัสดีค่ะวันนี้เฮียปังก็จะพามาปลูกมะเขือนะคะลงถุงกระสอบแบบนี้นะคะเป็นถุงปุ๋ยค่ะหรือจะเป็นถุงข้าวนะคะที่เราไม่ใช้เฮียปังก็ผสมดินเอาไว้แล้วนะคะดินนี้ก็จะเป็นดินร่วนซุยที่เฮียปังผสมเอาไว้นะคะก็จะมีดิน3ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วนกากมะพร้าวสับ1ส่วนแล้วก็จะมีพวกเศษใบไม้นะคะที่เฮียปังหมักเอาไว้1ส่วนค่ะใครจะใช้ดินถุงก็ได้ค่ะแต่เราก็ต้องมาผสมปุ๋ยด้วยนะคะเราก็เอามาใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ค่ะยายปานก็เอาใส่ไว้หลายถุงอยู่เหมือนกันถุงนะคะยายปานพับยังไงนะคะก็คือเราได้ถุงมาก็พับครึ่งอะค่ะแล้วก็ม้วนปากเขาลงแล้วก็เอาตรงก้นเขานี่นะคะดึงเข้าไปแค่นั้นเองพับง่ายๆค่ะแล้วก็ตรงปากถุงเราก็พับลงมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวยายปังก็จะพาไปปลูกมะเขือก่อนค่ะวันนี้นะคะยายปังก็จะมาเปลี่ยนกระถางก็คือเป็นถุงปุ๋ยที่ยายปังทำมาไว้นะคะก่อนอื่นนะคะยายปังก็จะไปเจาะรูขวดของเราก่อนค่ะจะเป็นขวดน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมก็ได้นะคะยายปังก็จะมาเจาะรูรอบๆก่อนส่วนดินนะคะยายปานใส่ไว้เยอะเดี๋ยวยายปานตักออกก่อนนะคะขุดให้เขาเป็นหลุมอะค่ะว่าดินนี้เราผสมให้เขาร่วนตุยอยู่แล้วนะคะตักออกรากของเขาเยอะมากแบบนี้เราต้องเปลี่ยนกระถางนะคะให้เป็นกระถางใหญ่ค่ะเพราะว่ารากเขาจะได้หาอาหารได้ดีแล้วเขาก็เจริญเติบโตเร็วมะเขือของเราก็จะอยู่ได้นานค่ะส่วนขวดนะคะที่ยายปานเจาะรูเอาไว้นะคะแล้วก็เปิดฝาข้างล่างค่ะนี่นะคะยายปานตัดก้นขวดออกยายปานก็จะฝังลงไปในนี้เลยนี่นะคะก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ
ส่วนขวดนี้นะคะยายปานก็จะใส่เศษอาหารเป็นพวกปุ๋ยอะค่ะเราจะฝังลึกกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ยายปานจะฝังแค่นี้ก็พอนี้เขาก็ลึกถึงรากแล้วค่ะนะคะส่วนตรงนี้นะคะยายปานก็จะเอามาปิดเขาไว้นะคะส่วนถุงนี้ปลูกเหมือนกันค่ะมาดูปุ๋ยของยายปานที่จะเอามาใส่ในขวดนะคะก็จะมีพวกเศษผักนะคะผลไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเปลือกกล้วยพวกเศษอาหารที่เหลือจากในครัวก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะเศษผักผลไม้ที่เขาย่อยสลายเสร็จแล้วเราก็เอามาเติมได้ค่ะยายปางก็ใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยค่ะเศษอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้นะคะเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยค่ะเราปลูกแบบอินทรีย์นะคะก็ลองไปปลูกดูนะคะปลูกง่ายๆใส่ถุงแบบนี้นะคะจะตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะก็มะเขือของเรานะคะจะได้ออกดอกนะคะติดลูกง่ายๆค่ะที่เราซื้อมาหรือว่าเราเพาะไว้เองนะคะรากเขาเยอะๆอย่างนี้นะคะต้องเปลี่ยนกระถางเขานะคะไม่ว่าจะเป็นกระถางแบบไหนก็ได้นะคะก็ลองไปปลูกดูค่ะปลูกวิธีนี้ก็ปลูกง่ายๆนะคะเรามีที่ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะก็ลองไปทำใช้ดูค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดี